คือเป็นแลนด์มาร์คของอะไรครับลูก แม่ก่อนแล้ว น้องคุณครับ อันนี้เป็นร้าน เป็นแลนด์มาร์คของตัว ให้อาหารเบ็กชิปมีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งเขาให้อาหารแกะแล้วก็ได้ไปหลอกชาวบ้านว่า มีหมาป่ามากินแกะมีหมาป่ามากินแกะพอรอบที่สองเขาก็หลอกอีก แล้วพอมารอบที่สามเขาก็ถูกหมาป่าไล่กินจริงๆจนไม่มีใครมาช่วยเลย นี่เจ้าหมาป่านายช่วยฉันด้วยให้กินเจ้าหมาป่าเลยเหรอไม่ต้องถ่ายเขาไม่มาเขากินเฉย น้องคูณมาแล้วคุณมันเองฮะมันน่ะ ๆเขากินเฉยๆเนี่ย มามานี่มาลงมานี่ยกขึ้น ยกขึ้นสิลูก ตีบอ้าวยังกินป้ากันอีกเหรอตีบมันมาตั้งแต่ต้นเลยมันเข้าใจไหมเนี่ย ให้ดูพี่คิวนะครับพี่คิววิ่งไปทางซ้ายเลยครับ เอาหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวก็อย่าดึงอย่างงั้นเดี๋ยวบาดมืออ่ะ อันนี้ลูกอ่ะกล้าให้มันเร็วกล้าดูกล้าสุด เขาเจ็บ คุณแม่ฝากหน่อย มีการสั่งคุณแม่ว่าห้ามให้คุณแม่ให้ เพราะว่าอะไรจะหมดก่อนเหรอ ใช่ไหมครับ นี่ใครอยากกินมาแล้วตามมาเหยียบขี้แพะเข้าไปอีก เจ็บมา พ่ออยากกินแพะเอาหน่อยฮะนี่ต่ำๆกินตัวนี้มันจะกินอะไรมัน กินมือ ต่ำๆเลยก็ไม่กินวะ จับหัวมันเลยหัวมันน่ารักครับนี่ครับ มาดูนี่ก่อนครับเราเจอแพะที่กำลังท้องอยู่ครับ นี่ครับ นี่เอาไปกินคุณแม่มีแม่แพะที่กำลังท้องอยู่ให้มันเผ็ดมันไม่กินหรอก มันก็จะคลอดแล้วลูก กินได้เนี่ย ใช่ มันลุกไม่ไหว แต่น้องคุณป้อนโอเคเก่งมาก น้องคุณมันจะคลอดหรือเปล่ามันลุกไม่ไหว กินเยอะอ้วนมากเลย ตัวนี้อ้วน อ้วนหรือท้องลูก ไม่ใช่ทำไมตัวนี้ตัวใหญ่จัง
สิผู้ตัวใหญ่ คุณแม่เขามันกำลังจะงอกด้วยอ่ะมันตัวอ้วนน้องพูดไปด้วยฮะ อย่าตีแพ้นะ อ่ะ ให้นะ แกะไม่ใช่เหรอ